สวัสดีพี่น้องนะครับผมมาพอกันนี่คือเก่ากับรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับผมมือนี้พาพี่น้องมากินตำทะเลนะครับผมตำทะเลสดหรือว่าตำสามสหายทะเลสดนะครับนั่นก็คือมีกุ้งสดครับผมมีกุ้งสดนะครับมีปูม่าสดนะครับแล้วก็มีหมึกนะครับแต่ว่าหมึกตัวนี้โมเมนต์หมึกสดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเป็นหมึกที่ลวกแล้วนะครับทานใหญ่ๆจานใหญ่ๆพี่น้องล่องเดาราคากันมาเบิ่งนะครับว่าถาดนี้ในราคาจักบาทเด้อพี่น้องเด้อสุดยอดคักขนาดครับพี่น้องมามื้อนี้อาจสิสั้นๆนิดหน่อยเด้อมันล่มนะครับทั้งเตียงมันดินนะครับพี่น้องนี่เลยปูม้าสดๆนะครับล่องเดาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อในราคาที่แบบว่าบอกเลยว่าเกินคุ้มนะครับเดี๋ยวเฉลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฉลยท้ายคลิปกุ้งโตพอดีคำครับสุดยอดแซ่บครับพี่น้องขออนุญาตแป๊บหนึ่งถอดนี่ก่อนมึงตัวกุ้งเหรอครับขายดีดีครับพี่น้องปีแล้วขายดีครับเราใส่ใจในคุณภาพเนื้อหวานมาก รอบนี้ผมสั่งแบบเผ็ดๆเลยนะครับสุดยอดพี่น้องเผ็ดเบิ่งสดๆเลยนะครับอยากให้เห็นว่ามันสดอันนี้จันให้ตามคำขอคือกันนะครับพี่น้องขอมาที่แรกผมสั่งแต่ปูมามันนี่ก็เลยเอาเป็นตำร่วมดีกว่าดังสุดยอดพี่น้อง
จะว่าจักโตแล้วได้พี่น้องกุ้งบ่แม่นยำพริกติเนาะบางนึงนี่เนาะบ่เบิ่งไรมีแต่ยำลงไปสุดยอดเผ็ดแซ่บกินซุ่มมึงสีนี่ต้องกินแบบว่าเผ็ดจังสิแล้วเนาะพี่น้องขอไปครับเฉลยก่อนมันสิลืม200 บาทนะครับพี่น้อง200 บาทครับคุ้มปะมึงเจ้าว่าผมว่าสำหรับผมเนี่ยคุ้มนะครับตาซื้อกัน พอดีได้ซื้อทอดกล้วยมาให้ตาหามึงเพื่อเหลืออย่างอีกโอ้ยแซ่บนะพี่น้องเนาะ
มีเนื้อสุดยอดจักมันหรือว่าไข่มันผมก็บ่รู้เป็นมันแล้วเนาะบ่น่าสิแม่นไข่เพิ่นว่าแม่นอีแตกอันสิมานี่ได้เนาะขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามช่องรายการของผมนะครับหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับพี่น้องเอ้าคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ